วัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งค่ะพบกันทุกเช้าวันจันทร์ถึงวันศุกร์แบบนี้ในเรื่องราวที่จะให้ทั้งความรู้ข้อคิดสาระประโยชน์และสร้างแรงบันดาลใจนะคะวันนี้มาชวนคุณผู้ชมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่5ค่ะเนื่องจากอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็จะถึงวันสำคัญของชาติอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะซึ่งทุกๆปีในวันที่ 23 ตุลาคมเราก็จะรำลึกถึงพระองค์ท่านเนื่องในวันปิยมหาราชวันนี้ประเด็นที่จะชวนคุยก็คือเป็นเรื่องของพระอัจฉริยภาพแล้วก็พระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านแล้วก็ไปเกี่ยวเนื่องกับค่ายตากสินที่จังหวัดจันทบุรีค่ะหลายคนพอเอ่ยนามว่าค่ายตากสินก็นึกถึงพระเจ้าตากก็นึกถึงยุคสมัยของกรุงศรีอยุธยาเพราะว่าที่นั่นเป็นฐานที่มั่นสำคัญที่พระยาตากนั้นไปรวบรวมกองทัพสร้างความเข้มแข็งก่อนที่จะกู้กรุงศรีอยุธยาคืนจากพม่าแต่ว่าในกรุงรัตนโกสินทร์ก็มีความสำคัญเกี่ยวเนื่องกับสถานที่แห่งนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสมัยรัชกาลที่5นะคะนำมาซึ่งการบูรณะโบราณสถานที่ค่ายตากสินจันทบุรีของมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมค่ะวันนี้มาย้อนรำลึกถึงประวัติศาสตร์และความสำคัญรวมทั้งสิ่งที่คนไทยทุกคนควรจะเรียนรู้แล้วก็สามารถมีส่วนร่วมอนุรักษ์ได้ด้วยนะคะขอต้อนรับแขกรับเชิญที่วันนี้ให้เกียรติมาพูดคุยเรื่องราวที่ทรงคุณค่านะคะแพทย์หญิงคุณหญิงนงนุชสิริเดชท่านเป็นรองประธานมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมค่ะสวัสดีค่ะคุณหญิงคะกราบขอบพระคุณมากๆนะคะที่จะมาแบ่งปันความรู้แล้วก็ให้คนรุ่นหลังได้ซึมซับถึงพระมหากรุณาธิคุณในหลวงรัชกาลที่5ค่ะขอบคุณค่ะค่ะจริงๆแล้วคงต้องขอเรียนถามถึงบทบาทภารกิจหลักๆของมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมค่ะก่อตั้งมานานหรือยังและปกติทำอะไรบ้างคะค่ะการก่อตั้งของมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมก็คือเราตั้งขึ้นมาเพื่อรองรับนะคะโครงการบูรณะโบราณสถานในพระราชวังเดิมค่ะซึ่งเป็นพระราชวังแห่งเดียวของสมเด็จพระเจ้าตากแล้วก็ทำในสมัยที่พลเอกประเจตสิริเดชเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารเรือค่ะนะคะเราเห็นว่าโบราณสถานนั้นมีคุณค่าแต่ว่าการดูแลนี่มันยังไม่ทั่วถึงเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เกิดการเสื่อมสภาพมากเลยค่ะนะคะแล้วกองทัพเรือใช้เป็นที่ตั้งของกองบัญชาการกองทัพเรือ ค่ะซึ่งน่าจะทำให้ดูว่ามีคุณค่ามากกว่านี้ค่ะนะคะก็กองทัพเรือกับสมาคมภรรยาทหารเรือคือพลเอกประเจตและดิฉันเนี่ยค่ะก็เลยรณรงค์ให้มีการบูรณะนะคะเราได้รวบรวมอัญเชิญสมเด็จพระเทพสมัยนั้นนะคะขึ้นเป็นองค์ประธานที่ปรึกษา แล้วก็เราหาทุนนะคะหาทุนโดยที่ไม่ได้ใช้งบประมาณขอไม่งทางราใช่งบประมาณชการแผ่นดินเลยไม่ค่ะใช่ค่ะค่ะเรียรัยคนซึ่งมีคนมีผู้มีจิตศรัทธาเยอะมากค่ะโดยเฉพาะในพวกตระกูลแต้นะคะซึ่งค่ะเป็นพระนามแท้เดิมของท่านใช่ไหมคะค่ะของสมเด็จพระเจ้าตากค่ะแล้วก็ประชาชนทั่วไปนะคะรวมทั้งเราจัดกิจกรรมหลายอย่างจนได้เงินทั้งหมดเนี่ยค่ะมาบูรณะซึ่งประมาณ200 กว่าล้านนะคะค่ะนะคะแล้วเราก็บูรณะเบ็ดเสร็จทุกอาคารที่มีอยู่ อันนี้นี่เราก็พอบูรณะเสร็จซึ่งใช้เวลานานเนี่ยก็มีคนที่เราก็มีอีกแห่งหนึ่งหลายกองทัพเรือนี่มีอาคารโบราณสถานเนี่ยหลายแห่งค่ะแล้วเราก็เคยได้ไปชมที่ค่ายตักสินที่จันทบุรีค่ะแล้วก็ดูอยู่ว่าเขาจะทำยังไงกับอันนี้ซึ่งมันกำลังจะพังลงโบราณสถานที่อยู่ในค่ายตักสินที่จันทบุรีเนี่ยมันเป็นโบราณสถานที่พวกฝรั่งเศสสร้างไว้เป็นค่ายค่ะในสมัยสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งครั้งนั้นเรามีวิกฤตการณ์รศ112ค่ะซึ่งฝรั่งเศสเนี่ยพยายามที่จะบุกรุกเอาดินแดนของที่เคยเป็นของไทยค่ะนะคะในอินโดจีนของฝรั่งเศสคือฝั่งของลาวเริ่มต้นจากเขมรแล้วก็ลาวค่ะใช่ไหมคะแล้วก็พยายามที่จะซึ่งไทยดูแลอยู่มีการลบพุ่งกันหลายระยะจนกระทั่งเกิดวิกฤตการณ์รศ112ซึ่งนำมาซึ่งการรบกันที่ทางเรือนะคะค่ะที่บริเวณที่ฝรั่งเศสพยายามจะเข้าทางแม่น้ำเจ้าพระยา ค่ะเพราะงั้นเราก็ตั้งรบอยู่ที่ป้อมพระจุลแล้วฝรั่งเศสเป็นฝ่ายชนะค่ะค่ะถึงชนะนั้นเขาก็เรียกร้องนะคะเอาของต่างๆเอาเงินค่าตอบแทนค่าเสียหายให้ปล่อยเฉลยฝรั่งเศสให้จับกลุ่มคนที่ทำให้ฝรั่งเศสมีปัญหาอะไรเงี้ยนะคะค่ะแล้วในที่สุดเนี่ยฝ่ายไทยรีสปอนช้าตอบสนองช้าไปก็เลยตั้งมีกฎมาอีกอย่างให้ยึดต่างๆโดยเฉพาะที่สำคัญคือเมืองจันทร์ ค่ะ
เมืองจันทร์สมัยก่อนนี่มันเป็นเมืองที่มีความสำคัญมากเลย เรียกว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ ใช่ค่ะ เลยน เมืองจันทร์นี่ ที่คุมอ่าวทั้งนั้น ใช่ค่ะ แถบนั้นทั้งหมด พวกที่จะมาจากทางฝั่งตะวันออกเนี่ยไปออกมาลายูหรือมาลายูไปทางพวกเวียดนามเขมรนี่ก็ต้องผ่านจันทร์ ค่ะ นะคะแล้วก็ยังเป็นอู่ต่อเรือนะเป็นที่ที่เข้ามาใน3จังหวัดของประเทศไทย ค่ะ คือพวกศรีโสพลแล้วก็อะไรนะสามจังหวัดนะ ค่ะ ค่ะที่มีพวกอัญมณีเยอะ ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วก็ฝรั่งเศสก็เลยตั้งใจที่จะยึดอันนี้ไว้นะคะแล้วก็พอเขาเรียกร้องแล้วเรายังช้าอยู่เนี่ยเขาก็ไปตั้งค่ายมีทหารเข้าไปอยู่ในค่ายตากสินเนี่ยบริเวณที่เป็นค่ายตากสินเนี่ย เรียกว่าตรึงกำลังไว้เลย ใช่ค่ะแล้วก็ ในระหว่างที่รอคำตอบ ค่ะริมแม่น้ำริมฝั่งแม่น้ำอีกแห่งหนึ่ง ค่ะ นะคะที่ในจันทบุรีเนี่ยที่บริเวณที่ตึกแดงกับคุกกี้ไก่เนี่ย ค่ะ นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมี2โบราณสถานที่เราทราบอยู่ว่าเป็นของฝรั่งเศสเดิม แล้วก็โบราณสถานพวกนี้นี่ฝรั่งเศสก็อยู่นะคะอยู่เป็นประจำตรงนั้นอะ ค่ะ เป็นเวลาถึงประมาณ11 ปี ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาฝรั่งเศสไปยึดตราด อืม แล้วก็คืนเมืองจันทร์ให้เราแต่เราก็ต้องสูญเสียดินแดนเพิ่มเติม ค่ะ สูญเสียสิทธิ์บางอย่างนะคะสิทธิ์พวกสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ค่ะ ซึ่งคนทำผิดต้องขึ้นศาลฝรั่งเศสถ้าเป็นคนในบังคับฝรั่งเศสอะไรเงี้ย ค่ะ แล้วก็รัชกาลที่5เนี่ยที่ท่านทรงมีพระมหากรุณาธิคุณมากนี่ท่านก็เป็นท่านก็พยายามทุกวิถีทางที่จะให้สถานการณ์อันนี้ผ่านพ้นไป ค่ะ นะท่านพยายามที่จะปรับปรุงการบริหารบ้านเมือง ปรับปรุงข้าราชการทุกอย่างให้ไปเป็นทางด้านที่เป็น westernized หน่อย ให้เป็นสากล ทาง เป็น ทาง ตะวันตก มากขึ้น ค่ะ แล้วก็พยายามที่จะหาเพื่อนนะคะท่านหาเพื่อนแล้วก็ดูความเจริญก้าวหน้าของประเทศเริ่มแรกตั้งแต่สมัยท่านขึ้นครองราชย์ใหม่ๆตอนอายุสัก14-15เนี่ยท่านท่องเที่ยวไปตามอาณานิคมของอังกฤษกับพวกดัช ค่ะ คือสิงคโปร์ชวาอินโดนีเซียฟิลิปปินส์อะไรพวกเนี้ยค่ะ ค่ะ อินเดีย ค่ะ นะคะไปดูว่าเขาทำอะไรกันบ้างมีการสร้างเรือสร้างอาวุธอะไรเนี่ยท่านก็ไปศึกษาแม้กระทั่งสร้างรองเท้าแล้วยุทธบริพันธ์ของพวกทหารเนี่ยแล้วก็ค่อยๆนำกลับมานะคะจำไว้แล้วก็เอามาปรับปรุง จนกระทั่งขึ้นครองราชย์ทั้งที่2เนี่ยนะคะท่านก็เจอปัญหาอันเนี้ยซึ่งเป็นปัญหาหนักมากท่านได้พยายามที่จะเสริมสร้างกำลังโดยการสร้างป้อมพระจุล ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วก็สั่งอาวุธต่างๆ มาจากต่างประเทศเนี่ยนะคะจากโดยเฉพาะประเทศอังกฤษเนี่ยแล้วก็พยายามที่จะสู้กับฝรั่งเศส แต่ทีนี้พอสู้ไม่ได้เนี่ยท่านก็ต้องขึ้นอยู่กับฝรั่งเศสนี่มันเขาจะข่มเหงเรามากเกินไป ก็เลยต้องไปหาเพื่อนโดยการเดินทางไปต่างประเทศนะคะก็เป็นประพาสต่างประเทศ ค่ะ นะคะครั้งที่1ครั้งที่2จนทุกอย่างเนี่ยลงตัวนะคะท่านสามารถที่จะตกลงกับฝรั่งเศสว่าจะไม่รุกรานเพิ่มนะคะแล้วก็เรียกร้อง แต่ก็ต้องยอม สิทธิ เสีย สภาพ บางอย่าง นอกอาณาเขต ค่ะ ใช่ค่ะกลับคืนมาแต่ว่าดินแดนต่างๆ ที่เขายึดเนี่ยเราบางอย่างเราอย่างลาวนี่เราต้องเสียไปเลยทั้งหมด ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วก็มีฝั่งตะวันออกของแม่น้ำโขงอีกนิดหน่อย ค่ะ นะคะ แต่ก็เพื่อที่ ก็ จะ เพื่อที่จะ รักษา ใช่ อธิป ค่ะ ไตยของราช เรา อาณา ที่ จักร เรา ไท ไม่ ยเอา เสีย ไว้ ไม่เสียเอกราช ค่ะ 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 แล้วทีนี้อันเนี้ยเนี่ยต่อมาหลังจากที่พวกฝรั่งเศสไปแล้วเนี่ยนะคะอาคารพวกพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ที่ส่วนราชการของเราใช้มาตลอด จนกระทั่งเป็นที่ตั้งของกองพลนาวิกโยธิน ค่ะ นะคะจนถึงปัจจุบันเนี่ยใช่ไหม ค่ะ คะเป็นหน่วยบัญชาการ ตอนนี้เป็นกองพันทหารราบที่ 2 กรม ใช่ ทหารราบที่ 1 กองพลนาวิกโยธิน ใช่ค่ะ ที่มีพระ ค่ะ บรมรูปพระเจ้าตากเนี่ย ค่ะ นะคะสร้างอยู่ตรงกลาง เพราะอันนี้นี่ก็เป็นสถานที่อีกที่หนึ่งที่สมเด็จพระเจ้าตากทรงตั้งพล ค่ะ ก็ตั้งนะคะกำลัง ร พ วบ ล รวมไพร่พล ใช่ค่ะ ก่อนที่จะไปกอบกู้เอกราช ค่ะสู้กับเป็นเจ้าเมืองจันทบุรีค่ะ ค่ะ นะคะแล้วก็รบชนะที่ตรงเนี้ยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นี่ก็เป็นแหล่งที่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ อืม ที่สำคัญ2อย่าง ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา ค่ะ แล้วก็มาอีกรอบหนึ่งคือกรุงรัตนโก ใช่ สินท ค่ะ ร์ในช่วงของรัชกาล ค่ะ ที่ ค่ะ 5 นั่นเป็นสถานที่สำคัญมาก ค่ะ ๆ ทีนี้อย่างที่คุณหญิงบอกว่าร่องรอยทางประวัติศาสตร์ ผ่านโบราณสถาน แสดงว่าก็มีทั้งที่เป็นของเราเอง กับที่เป็นของฝรั่งเศส ใช่ ที่ ครับ สร้างเอาไว้ ค่ะอาคารของฝรั่งเศสสร้างไว้นี่ก็ยังคงเหลืออยู่ ค่ะ แต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะคะแล้วปัจจุบันจนถึงก่อนที่เราจะซ่อมเนี่ยก็เหลืออยู่7อาคาร ค่ะ นะคะซึ่งเป็นอาคารที่มีเอกลักษณ์ของฝรั่งเศส แล้วก็ดูสวยงามนะคะดูคล้ายๆ กับที่ตึกแดง ค่ะ แต่ตึกแดงนั้นก็ยังไม่ได้บูรณะ ค่ะ อันนี้พอเราไปเห็นอันนั้นเนี่ยก็รู้สึกว่ามันก็มีความสำคัญมากอันหนึ่งของสมัยรัตนโกสินทร์แต่ก็เราก็ยังไม่ได้กล้าลงไป เพราะว่าเราจะไปขอบูรณะคนนู้นคนนี้มันไม่ใช่งานง่าย ค่ะ ๆ ก็พอดีผู้บัญชาการนะคะนาวิกโยธิน ตอนสมัยที่
พศ2547นะคะ โอ้ค่ะ คือพลเอกเทิดศักดิ์เนี่ยเสถียรสวัสดิ์ท่านก็มาติดต่อ ขอให้มูลนิธิช่วยหน่อยเพราะถ้าเปิดลำพังทำตรงนั้นเองยังไม่แน่ใจว่าจะทำได้ ค่ะ เราก็คิดแล้วคิดอีกคิดแล้วคิดอีกแต่เราก็ ก็ตกลงว่าจะไปช่วยเขา ค่ะ พอช่วยนี่มันก็ต้องช่วยทั้งด้านเราหางบประมาณ ค่ะ นะคะหาคนบูรณะซึ่งมีฝีมือ ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วก็ต้องพยายามทำให้มันสำเร็จ นั่นคือตั้งแต่ปี 2547 47เนี่ยค่ะเป็นโครงการเริ่มตั้งแต่ตรงนั้นนะ ค่ะ แล้วก็เราก็กราบบังคมทูลสมเด็จพระเทพว่าอันนี้นี่เราคงจะต้องซ่อมอีกทีท่านก็ทรงพระกรุณารับเป็นประธานที่ปรึกษา โอ้ค่ะ นะคะแล้วก็งานนี้ก็ดำเนินมาจนกระทั่งถึงพศ2551เนี่ยท่านก็เสด็จมาทรงเปิดโครงการแล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยบูรณะไปเรื่อยแล้วก็หาเงินไป ค่ะ นะคะ คือทำไปหางบไปทำไป หางบไป หางบ ค่ะ ไป ค่ะ จนกระทั่งทั้งหมดนี่ ทั้งหมด กี่ นี่ ปี เสร็จ ถึงจะเสร็จสมบูรณ์คะ ตั้งก็เสร็จตอน58นะคะ อ๋อค่ะ เริ่มต้น51ใช่ไหมคะ58สมเด็จพระเทพเสด็จเปิดโครงการ ค่ะ แล้วพอเสร็จปั๊บเนี่ยเราก็เห็นว่าตรงนี้นี่มันเป็นสถานที่ดี ค่ะ ใช่ไหมคะเราน่าจะจัดนิทรรศการอะไรที่ให้ประชาชนได้เรียนรู้ ค่ะ ประวัติศาสตร์ตรงนี้เนี่ยสำคัญมากๆเลย ค่ะ เพราะว่าคงไม่มีคนอื่นที่จะทำได้ ค่ะ นะฮะไม่ใช่หมายความว่าไม่ใช่มูลนิธิ ค่ะ คือพระมหากษัตริย์ที่ท่านทรงมีความสามารถแล้วท่านเกี่ยวข้องกับสถานการณ์โดยตรงเนี่ยนะคะ ค่ะ ท่านได้ลง คือเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ เรื่อง มา ที่ กๆในประวัติศาสตร์ แต่บาง ค่ะ คนอาจจะไม่ได้กล่าวถึงในจุดนี้ ใช่ค่ะ มากนะ ใช่ค่ะ ก็เลยทำเป็นนิทรรศการขึ้นมาเผยแพร่รู้ด้วยใช่ไหม ค่ะเราก็ทำนิทรรศการในทุกอาคาร แล้วก็มีอาคารอยู่หลังหนึ่งเราทำเฉพาะเป็นพระราชประวัติพระราชกรณียกิจของรัชกาลที่ อ่า 5 ค่ะ แต่ว่าที่เหลืออีกอาคารหนึ่งที่สำคัญก็คืออาคารกองบัญชาการทหารฝรั่งเศสเนี่ย ค่ะ เราจัดนิทรรศการความสัมพันธ์ไทยฝรั่งเศส ค่ะ ตั้งแต่สมัยอยุธยาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน โอ้โห ซึ่งเรื่องร้ายแรงมันเปลี่ยนมาเป็นเรื่องที่ดี เพราะสมัยปัจจุบันเรามีความสัมพันธ์ที่ดีกับฝรั่งเศส ค่ะ แล้วฝรั่งเศสเนี่ยสถานทูตฝรั่งเศสได้ช่วยหาเงินให้ด้วย อ๋อค่ะ คือก็ กลายเป็นมา กลายเป็ รื้ น อ ว่า ฟื้นเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ใช่ค่ะ แล้วฝรั่งเศสเลยเข้ามาช่วย จะท่านทูตตอนนั้นนะท่านทูตกินอะไรชื่ออะไรนะคะเดี๋ยวโรรองบิลลี่ค่ะนะคะสักประมาณ 3-4 ท่านที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ ท่านสนใจประวัติศาสตร์ ค่ะ แล้วท่านก็ไปดู โอ้ แล้วก็ตกลงว่าหางบประมาณช่วยหางบประมาณ ค่ะ จัดงานกาลาดินเนอร์อะไรที่สถานทูตให้ ก็น่าจะเป็น ก็ได้ งบ มา ประมาณที่ช่วยในเรื่องโครงการบูรณะในห่วงหลังพอดี ใช่ค่ะ แล้วก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วเรียบร้อ ใช่ ย ค่ะค่ะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะตอนนี้นี่เราก็ก็เปิดให้ประชาชนชมนะคะ อย่างที่เห็นในรูปเนี่ย ค่ะ ก็จะเป็นอาคารกองรักษาการ ซึ่งเป็นที่เราจัดนิทรรศการรัชกาลที่ ค่ะ 5นะคะก็มีตั้งแต่พระราชประวัติและพระราชกรณียกิจที่ท่านทรงเหนื่อยยากมากๆเนี่ยทำมาตลอด ค่ะ นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะอันนี้เป็นอาคารอีกหลังนึงเป็นคุกค่ะคุกนะคะอาคารที่คุมขังทหารฝรั่งเศส ค่ะ คุกนี่ก็ดูว่าค่อนข้างสบาย ห้องใหญ่ ค่อนข้างสบายแต่อยู่คงไม่ส แต่ บาย ว่าตอนไปอยู่ ค่ะ ใหม่ๆ ตอนไปดูใหม่ๆเนี่ยมันเต็มไปด้วยปลวก อ๋อ นะคะทุกอย่างนี่แย่หมด ค่ะ นะคะอาคารนี่เสื่อมโทรมมากเลย ค่ะ คือหนิงจะอยากเรียนถามเป็นความรู้ด้วยนะคะ ค่ะ ว่า เวลาที่จะบูรณะอาคารซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมเก่า แล้วก็ทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์แบบเนี้ยจริง ๆ แล้วกระบวนการมันซับซ้อนขนาดไหนคะ คือจริง ๆ เราต้องไปสำรวจร่วมกับกรมศิลปากร ค่ะ ใช่ไหมคะแล้วเรา อัน ก็ นี้คือ เขียน ขึ้น แบ ทะ บ เบียนขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถาน อันนี้นี่ยัง ไหมคะ on the way ค่ะยังไม่เหมือนวังเดิม ไม่เหมือนวังเดิมนี่ขึ้นทะเบียนมาแล้วแต่อันนี้นี่มันมีความล่าช้าตรงไหนก็ไม่ทราบ ค่ะ ทั้งที่อาคารนี่มันต้อง100 กว่าปีแล้ว ค่ะ นะคะคุณหนิงมันก็ แต่ว่ายังไม่ได้ขึ้นทะเบียนเป็น ยังไม่ได้ขึ้นทะเบียน โบราณสถาน ค่ะ เป็นเขาว่าอยู่ในระหว่างที่จะดำเนินการ ขั้นตอน ค่ะนะคะก็ต้องเราขออนุมัติกรมศิลปากร ซึ่งขั้นตอนก็ต้องมาสำรวจมาอะไรต่ออะไรแล้วก็เขาคอนเฟิร์มแบบตรวจแบบดูว่ามันถูกต้องไหม ค่ะ ใช่ไหมคะเราต้องศึกษาพวก ค่ะ สถาปนิกก็ต้องศึกษาว่าสมัยนั้นน่ะเป็นยังไง ค่ะ นะคะแล้วก็บูรณะคือบูรณะโดยการซ่อมแซมส่วนที่มันโดนปลวกกิน หลังคาที่ซุดรั่วซึมผนังที่ผิดปกติที่มัน คืออะไรที่เสียหายเนี่ย ซ่อมหมด คือทำตรงนั้น ค่ะแล้วก็เสริมความแข็งแรง ค่ะ เพราะถ้าไม่งั้นเนี่ยมันก็จะเป็นอีก มั ใช่ น ไหม ก็ คะ จะพังต่อไปเรื่อยๆ ใช่ค่ะค่ะก็เสริมความแข็งแรง แล้วก็อนุรักษ์ให้ถูกวิธี ค่ะ ของอนุรักษ์ของโบราณอะไรที่ยังใช้ได้นะคะของโบราณเนี่ยอย่างสมมติกระเบื้องหลังคาเนี่ยกระเบื้องหลังคาเรามีตัวอย่าง ว่าทำมาจากเมืองมาซายที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราก็พยายามจะไปหาเผอิญช่วงนั้นเนี่ยมีกระเบื้องที่อิตาลีที่แบงค์ชาติสั่งมาเหมือนกับ
ของที่ทำที่แม่สายเนี่ยเราก็เลยถือโอกาสขอโดยสารกระเบื้องนี่มาด้วย ค่ะ นะคะแล้วก็มาเปลี่ยนกระเบื้องให้เหมือนที่เคยเป็น อ๋อ คือของบางอย่างที่เราหาได้เราก็พยายามหาให้เหมือนเดิม ค่ะ ซ่อมให้เหมือนเดิม ค่ะ เสริมความแข็งแรง แต่ว่าไม่ไปเปลี่ยนรูปแบบ ค่ะ นะคะสีเสรินี่เราก็ทำโดยการค้นคว้า ต้องเป็น ว่าสี สี เดิ ที่ ม ใก เป็ ล้ นยัง เคียง ไง โบราณมากที่สุด ใช่ค่ะ อืม ก็ขูดไปจนกระทั่งเราเห็นว่าสีสุดท้ายเป็นอะไร ค่ะ นะคะวิธีการไม่ใช่เพื่อสักแต่ว่าเรา ค่ะ โป๊เข้าไปแล้วก็ ค่ะ ทาสีอันนั้นพวกนั้นจะไม่อยู่ยืน คือถ้าเป็นเรื่องที่ทำแบบสุกเอาเผากินแบบนั้นน่ะ ค่ะ สมัยเนี้ยเป็นข่าวเยอะมากนะ ใช่ คะ ค่ะ คือคนก็จะลุกขึ้นมาไม่พอใจ ใช่ค่ะ ต่อต้านว่าบูรณะไม่ถูกวิ ค่ะ ธีอะไรต่างๆ แล้วก็ไป ค่ะ ทำให้สิ่งที่เป็นโบราณสถานโบราณวัตถุเสียหาย แต่ว่าของทางมูลนิธิจะเข้มง ข ว อ ด ง ใน เรา เรื่อง จะ เหล่า จะ นี้ เป็นอย่างนี้ มาก ค่ะ แล้วก็แต่ละอาคารนี่สีจะไม่ค่อยเหมือนกัน ๆฮะ เขาบอกว่าชาวฝรั่งเศสบอกว่าอันนี้เป็นของที่เขาสร้างสำหรับกรณี อ๋อค่ะ พวกที่เป็นเมืองขึ้นเนี่ยจะเป็นสีต่าง ค่ะ ๆ แต่ว่าแบบแผนคานเคินอะไรพวกเนี้ยเป็นของที่ฝรั่งเศสสร้างจริง ค่ะ ๆ นะคะ ค่ะ ค่ะ ฟังดูแล้วยอดเยี่ยมแล้วก็น่าประทับใจมากๆนะคะสำหรับเรื่องราวความเป็นมา แล้วก็การอนุรักษ์โบราณสถานที่ค่ายตากสินจันทบุรีนะคะ ซึ่งอาคารที่ฝรั่งเศสสร้างขึ้นและยังคงอยู่จนถึงปัจจุบัน ดังที่คุณหญิงได้กล่าวเกริ่นนำไปนะคะ มีตั้งแต่อาคารกองบัญชาการ อาคารกองรักษาการ อาคารที่พักทหารฝรั่งเศส อาคารคลังพัสดุ อาคารคลังแสงก็มี 2 อาคารด้วยกัน ค่ะ นะคะ รวมไปถึงคุกอย่างที่คุณหญิง ค่ะ ให้ดูเมื่อสักครู่นี้ ค่ะ บูรณะหมดเลย ค่ะ พร้อม ค่ะ ที่จะรองรับให้ประชาชนแล้วก็ผู้ที่สนใจเข้าไปศึกษาเรียนรู้ ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้ากลับมาเน้นย้ำกันว่าประชาชนทั่วไปจะสามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้อย่างไรหรือไม่รวมไปถึงสิ่งที่คนรุ่นหลังควรจะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่ 5 กัน เนื่องในโอกาสที่ใกล้จะถึงวันปิยมหาราชของปีนี้แล้วนะคะ ช่วงหน้ากลับมาค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Lightning Talk กับสายสวรรค์ขยันยิ่งนะคะ วันนี้รำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 กับเรื่องราวที่เกี่ยวเนื่องกับการอนุรักษ์โบราณสถานที่ค่ายพระเจ้าตากที่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ซึ่งโครงการนี้แพทย์หญิงคุณหญิงนงนุชสิริเดชรองประธานมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมได้กรุณาเล่าให้ฟังถึงที่มาที่ไปแล้วนะคะ แล้วก็โครงการบูรณะเกือบ10 ปีก็สำเร็จลุล่วงไปแล้วเรียบร้อยตั้งแต่ปี 2559 นะคะ โดยเมื่อวันที่ 27 เมษายน พุทธศักราช 2559 สมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีก็ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเปิดอาคารซึ่งบูรณะเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมกับทอดพระเนตรนิทรรศการที่จัดขึ้นในครั้งนั้นด้วย นั่นแปลว่าตั้งแต่ปี 59 มาจนถึงปัจจุบันนี้เกือบ 3 ปีแล้ว ค่ะ ประชาชนทั่วไปตอบรับ หรือว่ามีคนเดินทางไปเยี่ยมชมมากน้อยขนาดไหนแล้วคะคุณหญิงคะ คือคนยังชมไม่ค่อยมากค่ะ อาจจะยังไม่ อัน ทรา นี้ บ ยังไม่ ข่าว มีลิสต์อยู่ในของการท่องเที่ยวเลย ค่ะ นะคะ ก็ ค่ะ ส่วนใหญ่ก็มาสักการะพระเจ้าตาก ค่ะ ซึ่งพระบรมรูปท่านอยู่หน้าค่ายพอดี ค่ะ แล้วเสร็จแล้วก็นึกว่าจะมีแต่แค่นั้น แล้วก็บังเอิญเวลาหน้าฝนนี่เมืองจันทร์นี่ฝนตกหนัก ค่ะ บางทีน้ำท่วมเข้าไปตรงข้างในด้วยนะคะ อ๋อ แต่ว่าในอาคารเราพยายามกันน้ำ ดู ท่วม แลอย่างดี ค่ะก็เลยคนก็ยังสนใจน้อยไป น้อย นิด อยู่ นึง นะคะ ค่ะ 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 คือก็คิดว่าอันนี้นี่มันเป็นสถานที่ที่มีความสำคัญ ค่ะ นะคะอยากให้คนเข้าไปศึกษาหาความรู้มากๆหน่อย ค่ะ นะคะ จะได้รู้ว่าสมัยนั้นเนี่ยเราผ่านมาได้ยังไง ค่ะ นะคะ ค่ะ ค่ะ ข้างในก็นอกจากจะเหมาะสำหรับคนที่สนใจศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ เรื่องของโบราณสถานโบราณวัตถุเรียนช่างเรียนสถาปัตย์เรียนโบราณคดีต่างๆเหมาะที่ ค่ะ จะไปเรียนรู้หมดเลยนะคะ ค่ะ รวมไปถึงนักเรียนนักศึกษาคนรุ่นใหม่ที่ควรจะเข้าไปสานต่อเรื่องราวที่มีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ ค่ายตากสินที่จันทบุรีไปยากไหมคะคุณหญิง อยู่ในอำเภอเมืองเลยนะคะ ใช่ค่ะข้าง ค่ะ หน้านี่จะมีศาลพระเจ้าตากกับศาลหลักเมืองอะค่ะ ค่ะ แล้วตรงกลางนี่ก็มีทางเข้าไปที่ค่ายเนี่ย มีป้ายอะไรบอก มี ชัด ป้า เจ ย น ป้ายบอกชัดเจน เพ แต่ ราะฉะ ว่า นั้นไปสักการะพระเจ้าตากแล้ว ตรงไปอี ขั ก บ นิ ไป ด อี นึ ก ง หน่อย ในนั้นเลยค่ะในค่ายนั่นนะคะ ค่ะ อยู่ตรงปากประตูของค่ายพอดี ค่ะ ทีนี้เวลาเข้าไปต้องเรียกว่าต้องมีบัตรเข้าชม หรือว่าต้องติด คือจ ต่อ ริง ล่ว ๆ ต้องแจ้ง หน้าหรือยังไงคะ คือปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากเป็นสถานที่ราชการ ค่ะ นะคะ ก็ถ้าจะติดต่อล่วงหน้าก็จะได้รับความสะดวกมากขึ้น ค่ะ เรามีไกด์นะ
ค่ะ เรามีคนนำชม ค่ะ นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะอธิบายให้ฟัง ต้องไปเฉพาะวันและเวลาราชการหรือ วัน ไม่อ เสา ย่าง ร์ ไร อาทิตย์ คะ ก็เปิด อ๋ ค่ะ อ เสาร์อาทิตย์ก็เปิ ค่ะ ด ค่ะ ค่ะ ถ้าเผื่อเดินทางไปเมืองจันทร์ หรือว่าเดือนมกราปกติก็จะไปสักการะ สักการะพระที่บนเขานะคะ ค่ะ เขาคิ นะ ช คะ กูฏ ใช่ อา ค่ะ ค่ะ นะคะ ไปกันเยอะมาก ค่ะ ก็จะ ถ้าเลยไปสักนิดก็จะเห็นของที่น่าสนใจนะคะ ค่ะ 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 ก็เหมาะสำหรับเรื่องราวทางประวัติศาสตร์ที่คนไทยควรจะเรียนรู้กันนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ สามารถที่จะโทรไปก่อนก็ได้นะคะ ที่ค่ายตากสินค่ะ อยู่ที่ถนนท่าหลวง ตำบลวัดใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรี หมายเลขโทรศัพท์ 0980033981 นะคะ 0980033981 สามารถที่จะไปชมได้ ไม่เว้นวันหยุดราชการ ซึ่งอย่างคุณหญิงบอกนะคะว่า ถ้าจะได้รับความสะดวก หรือว่าเตรียมผู้ที่นำชมให้ ค่ะ เรียบร้อย ก็อาจ ค่ะ จะติดต่อเข้าไปล่วงห ค่ น้า ะ จึงจะดีที่สุด ค่ะ นะคะ แต่ไม่เสียค่าใช้จ่าย เสีย ค่ะ คือเวลาที่เราบูรณะนี่เราต้องเสียค่าใช้ ต้องใช้ จ่าย งบประมาณ อันนี้ถ้าสมมุติว่าจะให้โบราณสถานนี่อยู่ได้นานเนี่ย ค่ะ มันก็ต้องมีค่านำชมนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ก็เห็น ค่ะ ว่าเป็นอะไรที่เราอุทิศเพื่อให้นะคะ ให้เรา ค่ะ บริจาคเพื่อให้โบราณสถานนี่ยืนยาวไปตลอด ก็มีค่าธรรมเนียม ใช่ไหม ในการ คะ? ดูแล ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เราต้องมีเจ้าหน้าที่มีอะไรเนี่ยค่ะ ค่ะ นะคะ ถ้ากรุณา ใช้เงินไม่มากนักก็ช่ ก็ วย ช่ กรุณา วย ช่วยกันหน่อยก็ได้ อุป ค่ะ ถัมภ์ใน ค่ะ เรื่องราวเหล่านี้นะคะ ทีนี้นอกเหนือจากอาคารโบราณสถานในค่ายตากสินจันทบุรีแล้ว มีโครงการอะไรอีกไหมคะ ที่ทางมูลนิธิจะดำเนินการต่อ คือ จากนี้? แค่นี้ก็เยอะแล้วค่ะ ค่ะ เพราะว่าเราต้องบูรณะตลอด การ ค่ะ บูรณะนี่ก็คือทำทุกอย่างให้มันเข้าที่ตลอด อย่างที่บางเดิมเนี่ยเราบูรณะมา 20 กว่าปีแล้ว มันก็เริ่มมีการเสื่อมสภาพนิดหน่อย ค่ะ สีเสอ หรือว่ามีผนังที่เปลี่ยนแปลง มีรอยรั่วบ้าง อะไรเงี้ย เรา เว ก็ ลา ต้อง บูรณะทีหนึ่ ดู ง ก็ ต คื ล อ อ ต้ ด องเป็นโอกาสสำคัญ ๆ หรือว่าจริง ๆ ในแต่ ไม ละ ค่ ปี ะ ต้องคอยดู ค่ะ ตลอด เรา ต้ ก็ อง คอยดูไปเรื่อย ๆ ค่ะ อย่าง ค่ะ ที่ค่ายตากสิน ถ้าเผื่อมีเหตุการณ์อะไรเราก็ต้องเข้าไปดู แล้วก็จัดช่างไป ค่ะ นะคะ แต่ว่าบูรณะอันเนี้ยเป็นบูรณะอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งจะทำค่อนข้างเยอะที่ ค่ะ วังเดิมเนี่ย เพราะว่าทุกอาคารมันจะมีการเปลี่ยนแปลง อย่าง ค่ะ เรือนเขียวทรุดลง อ๋อ ค่ ใช่ ะ ไหมคะ หรือว่าท้องพระโรงหลังคานกเข้ามาอาศัย แล้วมันทำให้รั่วเนี่ย ค่ะ นะคะ เราก็ต้องจัดการตรง อัน นี้ นี้ต้องดูแล ใช่ค่ะ หรือเก๋งพระปิ่นนี่ ตลอด เราเพิ่งจะทำเสร็จ ค่ะ ใช่ไหมคะ เก๋งพระปิ่นนี่เป็นอาคารไม้ ก็มีปลวก มีปัญหาเรื่องไฟ เรื่องน้ำ เราบูรณะใหม่ แล้วก็จริง ๆ ที่นี่ก็เก๋งพระปิ่นจัดเรียบร้อยแล้ว จะเข้าไปชมใหม่ก็ได้แล้วค่ะ ค่ะ นะคะ ค่ะ เราจะค่อย ๆ ทำไปทีละอาคาร ค่ะ เพราะว่างบประมาณก็ต้องหาใหม่ ค่ะ ค่ะ ใกล้จะถึงวันปิยมหาราช ค่ะ 23 ตุลาคม พุทธศักราช 2562 ปีนี้จะมีกิจกรรมสำคัญอะไรที่ทางมูลนิธิจะดำเนินการ หรือจะเชิญชวนให้พวกเรามีส่วนร่วมได้ ค่ะ ยังไงบ้างไหม คื คะ? อก็ได้แต่เชิญชวนให้ ค่ะ เข้ามาศึกษาประวัติศาสตร์นะคะ ศึกษาถึงพระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ค่ะ ที่ท่านทรงอุทิศเวลา อุทิศอะไรทุกอย่าง วรกาย พระวรกายเนี่ยนะ จนท่านตรักตรำมากอะนะคะ ค่ะ เพื่อให้เรา บ้านเมืองเราเนี่ยอยู่รอดปลอดภัย ค่ะ นะคะ แล้วถ้าเผื่อเราจะสนใจนะคะในพระราชกรณียกิจสักหน่อยหนึ่ง หรือว่าไปดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะในสมัยรัตนโกสินทร์ ค่ะ ที่บ้านเมืองเรามาเป็นอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยนะคะ ถ้าเผื่อสมมุติว่าไม่ใช่ท่านเนี่ย ค่ะ อาจจะไม่มาถึงบัดนี้ ค่ะ นะคะ เราจะไม่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อืม ถึงแม้ประชาธิปไตยจะรุ่ม ๆ ดอน ๆ แต่เราก็ยังมี มีอะไรที่จะ เพราะว่าพระองค์ท่านได้ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงทั้งนะคะ ทั้งโครงสร้างของการบริหารประเทศอะไรต่าง ๆ เนี่ย ค่ะ น่าสนใจ ค่ะ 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 ส่วนที่วังเดิมก็สามารถที่จะไปเยี่ยมชมได้ทุกวันเหมือน ใช่ กัน ค่ะ ไป คือ ศึก จะ ษา ติด เรียน ต่อ รู้ ที่ ได้ วัง หมด เดิมนี่ก็สามารถจะผ่านไปถึงค่ายตากสินได้ อ๋อ ค่ะ นะคะ ก็ที่วังเดิมก็ต้องติดต่อผ่านไปที่มูลนิธิเหมือนกัน ค่ะ นะคะ เพราะว่ายังเป็นสถานที่ราชการ แต่เราก็พยายามอำนวยความสะดวก ค่ะ นะคะ ถ้ามาเป็นกลุ่มมีอะไรเนี่ย เราก็จะมีคนนำชมให้อธิบายให้ฟัง ค่ะ ค่ะ อย่างไรก็ตามคุณผู้ชมสามารถที่จะติดต่อได้ตามช่องทางที่ปรากฏหน้าจอนะคะ การติดต่อมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมที่พระราชวังเดิมในเขตตรงกองทัพเรือนะคะ ตรงบางกอกน้อย หรือว่าท่านจะติดต่อที่นั่น แต่ประสงค์ที่จะไปเยี่ยมชมค่ายพระเจ้าตากสินที่ ค่ะ จังหวัดจันทบุรีก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ค่ะ เป็นเรื่องราวที่พวกเรามาน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 5 กันในวันนี้ ต้องกราบขอบพระคุณคุณหญิงเป็นอย่างมากนะ ขอบพระ คะ คุณมากค่ะ
ค่ะ ที่มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ แล้วก็ให้พวกเราได้สืบสานไปชั่วลูกชั่วหลานนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์ที่พวกเราจะละเลยใช่ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้รากเหง้าของตัวเอง ถ้าเราไม่รู้ว่าสถาบันพระมหากษัตริย์หรือว่าความสำคัญในประวัติศาสตร์ที่ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างใดมาบ้าง จนกระทั่งถึงปัจจุบันนี้ ถ้าเราไม่รู้เรื่องเหล่านี้ เราก็ไม่อาจที่จะแสดงความรักชาติและภาคภูมิใจในความเป็นคนไทยในปัจจุบันนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ดังนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ช่วยกันส่งเสริมอนุรักษ์แล้วก็ส่งต่อคุณค่าแบบนี้ไปให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานนะคะ วันนี้แพทย์หญิงคุณหญิงนงนุชสิริเดชรองประธานมูลนิธิอนุรักษ์โบราณสถานในพระราชวังเดิมและดิฉันลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ค่ะ